บ้านหลังนี้มันเริ่มมาจากความจำเป็นมากกว่านะครับเมื่อสัก4-5 ปีก่อนเนี่ยคุณพ่อผมป่วยแล้วก็ผมก็อยู่คอนโดอะไรเงี้ยมานานก็เลยคิดว่าน่าจะมาอยู่รวมกันจะได้ดูแลกันแบบทั่วถึงแล้วก็แชร์ facility เรื่องคนรถเรื่องการดูแลความสะอาดอะไรพื้นฐานอะไรเงี้ยก็เป็นบ้านที่คนอยู่เยอะนะครับแล้วก็อยู่ในพล็อตที่เล็กผมก็พยายามจะทำให้บ้านหลังนี้มันอยู่สบายๆคนในครอบครัวเห็นกันเองเยอะๆพอยที่เราจะมาอยู่ด้วยกันก็คือได้เจอกันนะครับก็ให้แบบคนรุ่นปู่ย่าตายายเจอกับรุ่นหลานๆเงี้ยมันก็ทำให้ชีวิตมันก็มีชีวิตชีวาขึ้นเยอะอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ถามว่าข้อจำกัดก็คือว่ามันก็ต้องมีเส้นบางๆอยู่อันนึงว่าแบบให้เจอกันแต่เจอกันเยอะมากเกินไปมันก็มีอาจจะมีความรำคาญนะพูดตรงๆก็มีเส้นที่เราต้องพยายามแบ่งแล้วก็ต้องบอกว่าที่ดินแปลงตรงนี้นอกจากมันเล็กแล้วด้วยเนี่ยจริงๆ3 ด้านเนี่ยทำนายยากว่าอนาคตจะเป็นอะไรที่ดินฝั่งตรงข้ามบ้านน่ะอย่างนี้ผมเห็นว่าเป็นที่ดินแปลงใหญ่มากเลยอาจจะกลายเป็นคอนโดสูง8 ชั้น10 กว่าชั้นปีหน้านี้เลยก็ได้ก็เป็นไปได้อะไรแบบนี้นะครับ3 ด้านคอนโทรลไม่ได้เราก็เลยพยายามจะทำให้บ้านหลังนี้ปิดล้อมนะครับป้องกันจากข้างนอกแล้วก็เอาความสนใจมาอยู่ในกลางบ้านมากกว่านะครับก็บ้านมันก็เป็นคอร์ดยาร์ดเป็นตัว C ง่ายๆหันคอร์ดยาร์ดเนี่ยไปทางทิศตะวันตกช่วงครึ่งเช้ามันก็จะร่มช่วงบ่ายตึกเนี้ยที่เป็นอพาร์ตเมนต์ของเราเองเนี่ยมันก็บังนะครับตรงนี้มันก็เลยอยู่ในสภาวะที่สบายๆอยู่ได้ทั้งวันอะไรเงี้ยครับพยายามจะเป็นบ้านที่มองเห็นกันเองเยอะๆแต่อพาร์ตเมนต์ไม่เห็นเรานะครับมันก็เลยใช้เสาโครงสร้างของบ้านที่เป็นครีบเป็นตั้งๆอย่างเงี้ยครับมันทำให้มองเข้ามาเนี่ยไม่ได้เห็นบริเวณห้องนอนหรือว่าบริเวณห้องลิฟวิ่งอะไรเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเรามองกันเองฝั่งลิฟวิ่งกับห้องนอนมันเห็นกันพอสมควรบ้านก็เรียงกันง่ายๆครับมุมข้างหนึ่งเป็นบันไดนะฮะแล้วก็ข้างบนก็เป็นห้องนอนแจกไปเรื่อยนะผมก็พยายามจะไม่ได้มีอะไรซ้ำซ้อนมากเช่นแบบมีทีวีก็จะมีที่เดียวอะไรแบบนี้ครัวก็จะมีที่เดียวเพื่อให้สมาชิกในครอบครัวมาเจอกันเยอะๆตัวโครงสร้างโครงหลักของบ้านก็จะเป็นเส้นตั้งๆเยอะนะครับคือมันจะได้ไม่จับคราบน้ำลงมาก็ถ่ายลงมาข้างล่างไม่เป็นคราบอะไรที่มันใกล้มือใกล้ตาก็เป็นอิฐนะครับหรือแบบวัสดุที่กับพื้นส่วนใหญ่ที่อยู่ข้างล่างก็เป็นหินล้างนะครับหินขัดมันเป็นวัสดุที่ผมรู้สึกว่าถ้าเห็นเป็นรอยแตกบ้างเห็นรอยเดินบ้างอะไรเงี้ยมันก็สวยไปตามวัสดุธรรมชาติของมันมองมันเหมือนกางเกงยีนนะครับที่แบบเห็นรอยใช้แล้วมันก็สวยขึ้นเป็นเรื่องให้จำว่าบ้านหลังนี้มันมีการใช้งานอะไรอย่างนี้เรื่องหนึ่งที่ผมพยายามทำก็คือพยายามจะเอาแบบเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เป็นเรื่องส่วนตัวของสมาชิกในครอบครัวไปใส่ในงานจริงๆจากข้างหน้ารั้วบ้านที่เห็นเป็นรูปตัวพอสมเภาจริงๆก็คือชื่อรูป3 คนที่ใช้ตัวพอสมเภาเป็นตัวสะกดนำอะไรหรือแบบบางจุดในบ้านนะครับอย่างเช่นโถงบันไดตรงกลางอะไรเงี้ยผมก็จะมีหมุดอยู่กลางโถงบันไดนะครับก็จะมีบันทึกครับว่าแบบเริ่มสร้างบ้านหลังเนี้ยที่วันเกิดพ่อผมแล้วเสร็จเข้าอยู่วันเกิดที่วันเกิดแม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่ทำให้เราจำได้ตลอดและในหมุดเนี้ยผมก็พยายามเอารูปร่างมือของลูกๆนะครับกับผมกับภรรยาเนี่ยกัดเป็นลายไปด้วยนะครับอย่างช่องแสงหน้าห้องนอนผมอะไรเงี้ยคือมันต้องการช่องแสงอยู่แล้วเพื่อไม่ให้คอริดอร์มันมืดอะไรเงี้ยผมก็เจาะช่องแสงเป็นซองผอมๆหันไปทางทิศที่เราคำนวณมาแล้วว่าทุกๆวันเกิดผมพระอาทิตย์มันจะขึ้นตามแนวนี้พอดีอะไรแบบนี้ครับพยายามแฝงคล้ายๆคุณค่าความหมายเล็กๆน้อยๆผูกไปกับคนในบ้านก็เนี่ยฮะเป็นเรื่องที่พยายามทำ